ale jesteśmy na prostej drodze w tej chwili.หลังจากที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียกล่าวในการให้สัมภาษณ์กับทักเกอร์คาร์ลสันอดีตผู้ประกาศข่าวชื่อดังจากสหรัฐเมื่อช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ว่าไม่คิดที่จะขยายสงครามไปยังประเทศเช่นโปแลนด์หรือลัตเวียและไม่คิดที่จะรุกรานเข้าหาบรรดาประเทศสมาชิกนาโตแต่กระนั้นปูตินก็ย้ำเตือนว่าหากยูเครนใช้เครื่องบินรบ F-16 ของตะวันตกจากสนามบินในประเทศอื่นๆสิ่งนี้จะเป็นเป้าหมายโดยชอบธรรมไม่ว่ามันจะอยู่ที่ไหนก็ตามล่าสุดโดนัลด์ ทักส์นายกรัฐมนตรีโปแลนด์ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อของเยอรมนีว่าสงครามไม่ใช่แนวคิดจากอดีตอีกต่อไปแต่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วตั้งแต่2 ปีก่อนและสิ่งที่น่ากังวลที่สุดตอนนี้ก็คือทุกสถานการณ์ล้วนมีโอกาสเกิดขึ้นได้อย่างแท้จริงสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะดูฟังเลวร้ายสำหรับคนรุ่นใหม่แต่ทุกคนต้องยอมรับและทำความคุ้นเคยกับความจริงที่ว่ายุคก่อนสงครามเริ่มต้นขึ้นแล้วคำพูดดังกล่าวของทัสเป็นการส่งสารเตือนไปยังยุโรปว่าเข้าสู่ยุคก่อนสงครามแล้วแต่ทว่ายังไม่พบเห็นความพร้อมใดๆและบอกว่าหากยูเครนพ่ายแพ้ให้แก่รัสเซียคงไม่มีใครในยุโรปที่จะสามารถรู้สึกถึงความปลอดภัยได้เขาบอกว่าไม่ต้องการพูดให้ทุกๆคนกลัวมันคือความจริงความเห็นของทัสมีขึ้นท่ามกลางที่รัสเซียยกระดับโจมตียูเครนในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาฝูงขีปนาวุธเล็งเป้าหมายเล่นงานยูเครนอย่างหนักต่อโครงสร้างทางพลังงานทัสกล่าวด้วยว่าประธานาธิบดีปูตินได้กล่าวโทษยูเครนสำหรับเหตุโจมตีของพวกยิฮาดเล่นงานอาคารแสดงคอนเสิร์ตโครคัสซิตี้ฮอลล์ในกรุงมอสโกและเขารู้สึกอย่างชัดเจนว่ามันเป็นความพยายามที่จะอ้างความชอบธรรมสำหรับยกระดับโจมตีโดยทัสอ้างว่ารัสเซียเล่นงานเป้าหมายทางพลเรือนในยูเครนโดยเขาได้ยกกรณีที่รัสเซียส่งขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกโจมตีกรุงเคียฟในตอนกลางวันเป็นครั้งแรกเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานอกจากนี้แล้วทัสยังได้ใช้โอกาสนี้ให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างชาติเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่กลับมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโปแลนด์ในช่วงปลายปีที่แล้วส่งสารเรียกร้องไปยังพวกผู้นำยุโรปโดยตรงให้ดำเนินการมากกว่าที่เป็นอยู่ในการยกระดับป้องกันตนเองโดยไม่ต้องสนใจว่าโจไบเดนหรือโดนัลด์ทรัมป์ใครจะชนะศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐทัสชี้ว่ายุโรปจะกลายมาเป็นคู่หูที่น่าดึงดูดใจของสหรัฐหากยุโรปกลายเป็นกองทัพที่สามารถพึ่งพาตนเองได้ทัสเน้นย้ำว่าความเคลื่อนไหวดังกล่าวไม่ได้มุ่งหมายความว่ายุโรปบรรลุเป้าหมายเป็นเอกราชทางทหารจากสหรัฐหรือจัดโครงสร้างคู่ขนานกับนาโตแต่เขาบอกว่าเวลานี้โปแลนด์ใช้จ่ายเงินในทางกลาโหม 4% ของ GDP และประเทศยุโรปอื่นๆควรใช้จ่ายเงิน 2% ของ GDP ขณะที่สหภาพยุโรปมีความคิดเป็นหนึ่งเดียวในการเตรียมความพร้อมสู้รบเพื่อความมั่นคงของ EU ทั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทัสส่งเสียงเตือนเกี่ยวกับยุคก่อนสงครามเขาเคยส่งสารแบบเดียวกันถึงพวกผู้นำยุโรปเมื่อช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามเขาเปิดเผยว่าเปโดร ซานเซสนายกรัฐมนตรีสเปนร้องขอพวกผู้นำ EU คนอื่นๆให้หยุดใช้คำว่าสงครามในถ้อยแถลงต่างๆบนที่ประชุมซัมมิตเพราะไม่อยากให้ประชาชนรู้สึกว่ากำลังถูกข่มขู่กระนั้นทัสตอบกลับไปว่าในความคิดของเขาเกี่ยวกับยุโรปนั้นสงครามไม่ใช่แค่การจินตนาการทางนามธรรมอีกต่อไปขณะเดียวกันทัสยังได้ร้องขอมอบความช่วยเหลือทางทหารแก่ยูเครนเป็นการเร่งด่วนเตือนว่าในช่วง2 ปีข้างหน้าของสงครามจะเป็นเวลาแห่งการตัดสินทุกอย่างเรากำลังอยู่ในช่วงเวลาสำคัญที่สุดนับตั้งแต่วันสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2สิ่งที่น่ากังวลที่สุดในตอนนี้ก็คือความเพิกเฉยต่อกรณีความเป็นไปได้ใดๆอย่างไรก็ดีก่อนหน้านี้พลโทโรเบิร์ต มากูวานรองประธานเสนาธิการกลาโหมของสหราชอาณาจักรกล่าวว่าขณะนี้กองทัพขาดแคลนกระสุนอย่างหนักพลโท มากูวานย้ำว่ากองทัพจำเป็นจะต้องบริหารจัดการความเสี่ยงเหล่านั้นแต่ยืนยันว่าสหราชอาณาจักรพร้อมสำหรับทำสงครามแต่ไม่ใช่กับรัสเซียและยอมรับว่าเป็นเรื่องยากที่กองทัพสหราชอาณาจักรจะอยู่ได้นานกว่า2 เดือนหากเกิดสงครามที่มีการสู้รบกันเต็มรูปแบบทั้งนี้พบว่ากองทัพสหราชอาณาจักรกำลังอยู่ในสภาวะถดถอยลงเรื่อยๆและด้วยเหตุนี้จึงไม่พร้อมที่จะรับมือกับรัสเซีย
ขณะที่รายงานการศึกษาทบทวนเป็นเวลา 1 ปี เกี่ยวกับศักยภาพด้านกลาโหมของสหราชอาณาจักรที่เผยแพร่เมื่อช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์สรุปว่าอังกฤษไม่มีทางประสบความสำเร็จในการต่อสู้สงครามหรือความพร้อมทางยุทธศาสตร์ใดๆหากปราศจากการปฏิรูปครั้งใหญ่โดยข้อมูลจากบรรดาผู้บัญชาการกลาโหมเผยว่ากองทัพสหราชอาณาจักรภายในนั้นกลวงโบมานานแล้วตั้งแต่ปี 2010 และอาจไม่สามารถรับมือกับศัตรูรายใหญ่ใดๆได้หากเกิดกรณีความขัดแย้งแบบตัวต่อตัวกองทัพอังกฤษจะหมดสิ้นแสนยานุภาพหลังผ่านพ้นการสู้รบไป 2 เดือนแรกมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ